ตัวเนี้ยวันนี้มีอะไรมาเล่นแปลกๆแล้วพอนะครับพอ2 นิ้วเท่านั้นนะทอเล็กอะใส่เครื่องโคตรร้อนเลยข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวผมมาอธิบายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ